예, 하나 둘 하나 둘. 예, 인사드리겠습니다. ทักทายกันนะครับ 사와디카. 예, 오늘 하나님의 이름으로 모인 또 오늘 토요일 모임을 또 함께하신 분들께 감사를 드립니다. ครับด้วยพระนามของพระเจ้าที่วันนี้เราทั้งหลายมาสามัคคีทำร่วมกันเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าครับ 오늘 제 목소리가 조금 이렇게 저음으로 나죠. 낮은 소리가 납니다. ครับก็เสียงของเราในวันนี้ก็จะต่ำนะ 요즘 치앙마이를 보면 아프신 분들이 많이 계십니다. ครับถ้าเกิดว่าดูในเชียงใหม่ในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีคนป่วยเยอะนะครับ 네, 저도 아픕니다. ครับส่วนตัวก็ป่วยเหมือนกันนะครับ 네, 빨리 건강히 다들 회복되셔서 또 주님의 일을 하는데 부족함이 없도록 했으면 좋겠습니다. 함께 또 기도해 주시면 감사하겠습니다. ก็อยากจะให้เรารักทุกคนนั้นที่จะได้หันเผื่อพี่น้องที่กำลังจะป่วยอยู่ที่จะหายป่วยเร็วๆเพื่อที่เรานั้นจะทำงานของพระเจ้าได้โดยที่ไม่มีความขัดสนอะไรนะครับ 우리 가장 건강하기 위해서 필요한 것이 사랑이라고 이야기합니다. ก็พูดกันนี้ใช่ไหมครับว่าเพื่อที่จะแข็งแรงได้นั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือความรักใช่ไหมครับ 사랑하면 이렇게 아픔을 이길 수 있다고 이야기하는데 ก็พูดแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดเรามีความรักเนี่ยก็สามารถที่จะชนะความเจ็บปวดนั้นได้นะครับ 제가 좀 사랑이 부족한 것이 아닌가라고 생각이 ครั 듭니다. บก็คิดนะครับว่าส่วนตัวก็กำลังขาดส่วนความรักอยู่หรือเปล่านะครับ 주위 분들과 인사를 하는데 서로 사랑합니다라고 인사를 같이 하도록 하겠습니다. ครับก็เราจะทักทายพี่น้องที่อยู่ข้างๆของเรานะครับก็ที่จะคำทักทายนั่นก็คือฉันรักเธอนะครับหรือว่าผมรักคุณนะครับ 네. 예, 그럼 제가 기도하고 오늘 하나님 말씀을 함께 나누도록 하겠습니다. ครับและจะได้หานกับพระเจ้าและจะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ด้วยกันนะครับ 네, 기도하겠습니다. อธิษฐานด้วยกันนะครับ 하나님 아버지 참으로 감사드립니다. พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้า 오늘 또 우리를 하나님 앞으로 인도하여 주셨습니다. และวันนี้พระเจ้าได้ทรงนำเราทั้งหลายมาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า 주님 안에서 살아가고 있고 또 살아가고자 힘을 쓰고 있는 우리 형제 자매인들의 마음을 우리 하나님께서 다 알고 계십니다. และพระเจ้าทรงรู้จิตใจของพี่น้องทุกคนที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าและกำลังพยายามที่จะใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้าอยู่ด้วย 우리가 이 시간을 통하여 다시 한번 하나님께로 마음을 돌이키고 더욱더 주님을 위하여 살아갈 수 있는 또한 결심을 하는 귀한 시간 되도록 도와주십시오. และข้าพเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือเราที่เหล่านั้นจะมีความตั้งใจโดยการผ่านทางการสมาธิธรรมครั้งนี้ด้วย 하나님께 모든 것을 맡기었고 우리 주님 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. ขอพระคุณพระเจ้าและอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. 예, 우리 오늘 시작하는 말씀은 잠언 24장 말씀을 같이 한번 보도록 하겠습니다. ครับและพระเจ้าของพระเจ้าข้อแรกในวันนี้นะครับเราจะดูด้วยกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 24 ข้อ 16 ด้วยกันครับ 같이 한번 이 말씀 읽도록 하겠습니다. ครับในข้อนี้นะครับเราจะอ่านด้วยกันครับ เพราะคนชอบทำล้มลง7 ครั้งแล้วก็ลุกขึ้นอีก แต่คนอาธรรมจะสะดุดล้มลงในความยากลำบาก 여러분 이 말씀은 우리에게 힘을 주는 또한 위로를 주는 말씀입니다. พระเจ้าของพระเจ้าข้อนี้นะครับก็เป็นพระวจนะของพระเจ้าข้อหนึ่งที่กำลังให้กำลังใจกับเราและกำลังหนุนใจเราอยู่นะครับ 왜냐하면 의인은 넘어지지 않는 자가 아니다라고 이야기하십니다. และกำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่าคนชอบทำไม่ได้เป็นคนที่จะไม่ล้มลงนะครับ 여기서 의인은 우리 하나님 앞에 의인은 바로 예수님의 피로서 구원받은 자를 의인이라고 이야기합니다. คนชอบทำในข้อนี้ก็กำลังพูดถึงคนที่ได้รับความรอดแล้วโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์นะครับ 예, 다시 한번 말씀을 보십시오. ครับดูพระคัมภีร์ด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ 의인은 넘어지지 않는 자가 아니라 많이 넘어질지라도 다시 일어나는 자라고 이야기하고 있습니다. กำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่าคนชอบทำเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่จะไม่ล้มลงนะครับ แต่เป็นคนที่จะลุกขึ้นอีกนะครับ 우리는 매일매일의 신앙 생활 가운데서 얼마나 많이 넘어지고 있습니까? แล้วในการดำเนินชีวิตความเชื่อของเราในทุกๆวันนะครับเรากำลังล้มลงเยอะขนาดไหนครับ 여기서 7번이라고 되어 있는데 하나님께서는 천지 창조를 7일 만에 하셨습니다. ครับคำว่าในตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าล้มลง7 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูในการทรงสร้างของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงให้เสร็จเนี่ย
และเสร็จแล้วภายใน7วันนะครับ 그래서 7이라는 숫자가 천지창조, 이 충만한 숫자라고 이야기하는데 7번 넘어졌다라는 말은 내가 나 자신을 보더라도 정말 못된 사람이야, 일어날 수가 없어 라고 하는 그런 마음을 가진 상태라고 할 수가 있습니다. ในคำว่าล้มลง7ครั้งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะพูดได้ว่าเป็นตัวเลขและเป็นจำนวนที่บริบูรณ์นะครับก็คือหมายความว่าเมื่อเราดูตัวเองก็ตามนะครับเราอาจจะคืออยู่ในสถานการณ์ที่ขนาดที่ว่าขนาดตัวเองเราดูเนี่ยเราตัวเองก็ไม่สามารถที่จะใช้การได้แล้วนะครับหรือว่าไม่ไหวแล้วนะครับ 그런데 우리가 다시 일어날 수 있는 그 힘은 바로 우리의 신앙, 바로 우리가 믿는 예수님 때문에 다시 일어날 수가 있는 겁니다. แต่ว่าเมื่อเราล้มลงนะเหตุผลที่เราสามารถที่จะลุกขึ้นได้ก็เพราะว่าพระเยซูครับ 여러분 우리 여기 태국과 비슷한 아니 어떻게 보면 더 심한 인도라는 나라의 그 손다싱이라는 우리 하나님을 믿었던 앞선 크리스찬이 있습니다. ก็จะมีคนหนึ่งนะครับที่อาศัยในอินเดียก็คือเป็นคนที่ได้รับความรอดดำเนินชีวิตในความเชื่อนะครับก็เป็นคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์พอๆนะครับกับประเทศไทยครับ 지금 우리 시대보다 100년 전 사람입니다. ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ในเมื่อ100ปีที่แล้วนะครับ 그런데 여기 보면 사두 썬다싱이라고 되어 있는데 이 사두라는 말 자체가 경건한 사람이라는 우리 인도를 가지고 있습니다. นี่คือคำว่าซันดาตรงนี้นะครับก็มีความหมายว่าเป็นคนที่เป็นคนที่น่านับถือหรือว่าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งนะครับ 그런데 이 사람이 너무나 경건한 생활을 했기 때문에 우리 서방, 우리 유럽 쪽에 있는 기자가 이 썬다싱에게 이런 질문을 했는데 당신 나라에도 많은 종교가 있습니다. 그런데 그것들을 버리고 왜 당신은 기독교를 선택했습니까? 라고 물어보았습니다. ครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนแบบนั้นเนี่ยทำให้ทางยุโรปเนี่ยก็มีการสัมภาษณ์เขานะครับว่าในประเทศของท่านเนี่ยก็มีหลายศาสนาแต่ว่าทำไมถึงเลือกที่จะเชื่อในศาสนาคริสต์นะครับ 우리 썬다싱이 이야기할 때 저는 기독교를 믿는 것이 아닙니다. 라고 이야기했습니다. แล้วทันดาสินนะครับก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เชื่อในคำว่าศาสนาคริสต์นะครับ 저는 살아계신 그리스도를 믿습니다. ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเชื่อในพระเยซูผู้ทรงพระชนอยู่ครับ 우리 인도와 세계의 많은 종교들은 아름다운 철학과 훌륭한 가르침을 가지고 있습니다. ก็ทั้งทั่วโลกนะครับหรือว่าต่างประเทศที่อื่นๆเนี่ยหรือว่าที่นั่นก็เหมือนกันนะครับมีหลักคำสอนปรัชญาที่ดีนะครับ 하지만 그 어떤 종교도 저에게 진정한 평안을 준 종교는 없습니다. 라고 이야기했습니다. ครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์อีกนะครับว่าไม่ว่าจะหลักศาสนาอะไรก็ตามไม่สามารถที่จะให้สันติสุขที่แท้จริงกับตัวเองได้นะครับ 그 종교들은 저를 위해서 아무것도 해줄 수가 없었습니다. ก็บอกว่าศาสนาเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรเพื่อตัวเขาเองได้นะครับ 그러나 저는 바로 예수 그리스도를 나의 삶에 만났습니다. แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้พบและได้รู้จักพระเยซูในชีวิตของตัวเองนะครับ 바로 내 영혼에 필요한 바로 평안을 바로 예수님을 통하여 내가 받았습니다라고 간증했습니다. และก็ได้เป็นพยานนะครับว่าเขานั้นได้รับโลหิตของพระเยซูนะครับเพื่อชีวิตของตัวเอง 여러분은 왜 당신은 하나님을 믿고 있습니까? 라고 묻는다라면 무엇이라고 대답하시겠습니까? แล้วถ้ามีคนมาถามเราแต่ละคนว่ากำลังเชื่ออยู่เพราะอะไรเนี่ยเราจะตอบว่ายังไงครับ 제가 이렇게 요즘 많이 이야기하는 질문을 던질 수 있는 거기다 질문을 하나 던졌습니다. นั่นคือก็ได้ถามนะครับในที่หนึ่งที่มีคนเนี่ยไปถามกันเยอะแยะนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็ถามไปคำถามหนึ่งนะครับ 요즘 뭐 AI다, 챗GPT다 이렇게 물어볼 수 있는 곳이 있습니다. ก็อย่างเช่นChatGPT หรือว่า AI อย่างนี้นะครับ 어떤 세상의 종교 가운데 우리가 자기가 믿는 신이 이 땅에 내려오셔서 나를 위하여 죽고 부활하셔서 천국 가는 길을 만들었다고 이야기하는 그런 종교가 있는가라고 질문을 던졌습니다. ก็ได้ถามไปแบบนี้นะครับว่าในหลักศาสนาไหนหรือว่าหลักความเชื่อไหนที่มีศาสดาเนี่ยเข้ามาในโลกนี้และเพื่อตายนะครับ 한마디 이야기합니다. คำหนึ่งนะครับ 없습니다. ไม่มีนะครับ 여러분, 세상에 어떤 종교가 우리가 자기가 믿는 신이 바로 나를 위하여 이 땅에 오셔서 천국 들어갈 수 있는 길을 열어주기 위해서
우리를 위하여 자기 목숨을 버리고 다시 살아나셨다. 여러분, 그런 종교는 세상에 우리가 믿는 하나님, 기독교밖에 없는 겁니다. นี่คือนอกจากศาสนาคริสต์แล้วไม่มีศาสนาไหนนะครับที่มีศาสดาศาสนานั้นเนี่ยได้เข้ามาในโลกนี้และได้เปิดหนทางทางที่จะไปสู่สวรรค์นะครับ 여러분, 우리의 구원받았다, 믿음을 한마디로 이야기한다라면 바로 나와 예수님과의 관계와 사귐이라고 할 수가 있습니다. เราสามารถที่จะพูดได้แบบนี้นะครับว่าเมื่อเราพูดถึงความเชื่อก็เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวของระหว่างเรากับพระเยซูนะครับ 여기 고린도 전서 1장 9절 말씀입니다. ในพระธรรม1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 9 ครับ 라우자 커니 안 도에끝나크랍 ครับในข้อนี้เราจะด้วยกันนะครับ พระเจ้าทรงเป็นผู้ซื่อสัตย์พระองค์ทรงเรียกพวกท่านให้สัมพันธ์สนิทกับพระบุตรของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 여러분, 바로 믿음이라는 것은 예수님과 나의 아주 개인적인 관계를 이야기하는 겁니다. นี่คือเมื่อเราพูดถึงความเชื่อเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวอย่างลึกซึ้งส่วนตัวของเรากับพระเจ้านะครับ 바로 복음을 받아들인 그 사람과 예수님과의 아주 개인적인 사귐을 이야기하는 겁니다. นี่คือกำลังพูดถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างเรากับพระเยซูพระบุตรของพระเจ้านะครับ 그런데 왜 우리가 신앙생활이 잘 안 될까 이런 생각이 들죠. ก็มีความคิดแบบนี้ใช่ไหมครับว่าแล้วทำไมการดำเนินชีวิตในความเชื่อของเราจึงไม่ราบรื่นนะครับ 왜 말씀을 듣는데 힘이 들까? แล้วทำไมในการฟังพระคัมภีร์ของเราเนี่ยจึงรู้สึกเหนื่อยนะครับ 왜 말씀을 듣는데 나는 마음이 가지 않을까? แล้วถึงแม้ว่าจะฟังพระคัมภีร์อยู่ก็ตามทำไมเนี่ยฉันถึงไม่มีจิตใจแบบนั้นล่ะนะครับ 바로 하나님과 나의 개인적인 관계가 생기지 않았기 때문에 그럴 수가 있는 겁니다. สามารถที่จะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับ 아니면 하나님과 나의 그 사이에 문제가 생겼다고 할 수도 있습니다. สามารถที่จะพูดได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเนี่ยระหว่างกลางนั้นกำลังเกิดปัญหาอยู่นะครับ 예를 들어 우리가 좋아하는 게임을 합니다. อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อเราเล่นเกมที่เราชอบนะครับ 내가 좋아하는 영상을 볼 때가 있습니다. และบางทีเนี่ยเราก็ดูวิดีโอที่เราชอบนะครับ 내가 좋아하는 사람과 이게 통화를 하고 있습니다. นี่คืออย่างเช่นเรากำลังคุยโทรศัพท์กับคนที่เราเนี่ยรักอยู่นะครับ 후이 토라사. 근데 그때 자는 사람이 있습니까? ตอนนั้นเนี่ยมีคนที่รักไหมมีคนที่หลับไหมครับ 못 자요 이렇게. หลับครับมีไหมครับ 내가 좋아하는 내가 사랑하는 사람과 통화할 때는 잠을 잔다라는 것이 생길 수가 없다는 거죠. นี่ก็คือไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ว่าเมื่อเราคุยกับคนที่เรารักอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะง่วงนอนได้ครับ 여러분 이 말씀 시간은 나와 목사와 여러분이 만나는 시간이 아니고 바로 하나님과 내가 만나는 시간입니다. ในการฟังพระคัมภีร์ของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่เรานั้นจะมาพบกับสบนะครับแต่ว่าเป็นช่วงเวลาส่วนตัวของเราระหว่างเรากับพระเจ้าครับ 내가 너희가 내 말을 들을 때에 사람의 말로 듣지 아니하고 하나님의 말씀으로 들음이니 진실로 그러하다. 이 말씀이 또한 너희 믿는 자 속에서 역사하느니라 라고 사도 바울이 이야기했습니다. และพระทูตเปาโลก็ได้กล่าวไว้นะครับว่าเมื่อพวกท่านฟังคำของเราไม่ได้เชื่อเป็นคำของเราแต่เป็นพระวจนะของพระเจ้า และในความจริงนั้นกำลังทำกิจอยู่ในภายในพวกท่านนะครับ 여러분은 오늘 이 자리에 왜 앉아 있습니까? แล้ววันนี้เราทำไมถึงนั่งกันอยู่ที่นี่ล่ะครับ 얼굴을 보여주기 위해서 온 것이 아니잖아요. นี่คือเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะให้เห็นหน้าของเราใช่ไหมครับ 너무나 귀한 시간을 내셔서 이 자리에 앉아 있습니다. นี่คือเราใช้เวลาที่มีค่าของเราแล้วก็มานั่งที่นี่กันใช่ไหมครับอยู่ที่นี่กัน 이 바로 그것이 사랑하는 예수님을 위해서 우리는 이 자리에 앉아 있어야 되는 겁니다. นี่คือเราจะต้องนั่งอยู่ที่นี่ด้วยจิตใจที่ว่าเรานั้นมีความรักต่อพระเยซูนะครับ 저는 이 말씀을 볼 때마다 참 기적적인 말씀이다라고 생각을 ทุก 하는데요. ครั้งที่ได้เห็นพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้นะครับก็คิดว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะครับ 같이 한번 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะครับพระองค์ผู้ที่พวกท่านไม่เคยเห็นแต่พวกท่านยังรักพระองค์อยู่ แม้ว่าขณะนี้พวกท่านไม่เห็นพระองค์แต่พวกท่านยังเชื่อและชื่นชมยินดีด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นสุดจะพรรณนา 여러분 한 번도 본 적이 없는 사람을 사랑한다라는 것은 사실 말이 안 되는 거죠. นี่คือเมื่อเราพูดว่าเรารักผู้ที่เราไม่เคยเห็นแม้แต่ครั้งเดียวหรือคนที่เราไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะพูดได้ใช่ไหมครับ 우리는 예수님을 본 적이 없습니다. ครับเราก็ไม่เคยเห็นพระเยซูนะครับ 하지만 그 예수님을 그 어떤 것보다 가장 사랑합니다라고 이야기할 수 있습니다. แต่เราสามารถที่จะพูดได้ว่าเรารักพระเยซูมากกว่าสิ่งอื่นใดใช่ไหมครับ 또한 예수님 때문에 너무나 즐겁고 너무나 큰 기쁨을 가지고 있는 사람들입니다.
และเราเป็นคนที่มีความชื่นชมยินดีมากกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ 바로 믿음의 결국 영혼의 구원을 받았다. 바로 구원은 변화다라고 이야기합니다. และกำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่าความรอดคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ 여러분, 믿음이라는 것은 변화를 이야기하는 겁니다. นี่คือเมื่อเราพูดถึงคำว่าความเชื่อเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงครับ 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다라고 말씀하십니다. และพระคัมภีร์กำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่าสิ่งเก่านั้นได้ล่วงผ่านไปสิ่งใหม่เนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ 확실한 믿음을 가지고 있는 사람은 변화되게 되어 있습니다. และคนที่มีความเชื่ออย่างชัดเจนนะครับ และมั่นใจในความเชื่อเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ 우리 출애굽기 9장 18절 말씀을 보겠습니다. เราจะดูด้วยกันในพระธรรมอพยพบทที่9ข้อ18ครับ 네, 출애굽기 9장 18절 말씀입니다. ในพระธรรมอพยพบทที่9ข้อ18ครับ 우리 그 하나님께서 우리 애굽 땅에 바로 재앙을 내리는 이야기인데요. เป็นเรื่องที่พระเจ้าเนี่ยทรงให้เกิดภัยพิบัติในแผ่นดินอียิปต์นะครับ 네, 한번 읽어주시겠습니다. นี่เนี่ยพรุ่งนี้ประมาณเวลานี้เราจะให้ลูกเห็บตกลงมาอย่างหนักอย่างที่ไม่เคยมีในอียิปต์ตั้งแต่เริ่มสร้างบ้านเมืองมาจนบัดนี้ 하나님은 말씀하셨는데 바로 내일 이맘때에 중한 우박을 내리겠다라고 이야기했습니다. พระเจ้าได้ตรัสไว้นะครับว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยประมาณนี้เนี่ยจะให้ลูกเห็บเนี่ยตกลงมานะครับ 여러분 두 종류의 사람이 나타나는데 바로 믿는 사람 그리고 믿지 않는 사람 두 종류의 사람이 나타났다는 ก็ 겁니다. จะมีคนอยู่สองประเภทนะครับก็จะมีทั้งคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อครับ 예, 여기 ตรงนี้นะครับ 한번 읽어주시겠습니다. บรรดาข้าราชการของฟาโรห์ที่เกรงกลัวพระดำรัสของพระยาเวห์ก็ให้ทาสและฝูงปศุสัตว์ของตนหลบเข้าไปในบ้าน แต่ผู้ที่ไม่สนใจพระดำรัสของพระยาเวห์ก็ปล่อยให้ทาสและฝูงปศุสัตว์ของตนอยู่ในทุ่งนา 여호와의 말씀을 두려워하는 자들은 그 종들과 생축을 집으로 피하여 드렸으나 여호와의 말씀을 마음에 두지 아니하는 자는 그 종들과 생축을 들에 그대로 두었더라. 여러분 누가 믿는 사람입니까? คนที่เชื่อเนี่ยคือใครครับ 예, 누가 믿는 사람입니까? คนที่เชื่อเนี่ยคือใครครับ 바로 여호와의 말씀을 두려워하는 자라고 이야기합니다. และกำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่าคนที่เกรงกลัวนะครับในพระดำรัสของพระยาเวห์ครับ 바로 믿음이라는 것은 เมื่อเราพูดถึงคำว่าความเชื่อนะครับ 하나님에 대한 경외, 하나님에 대한 두려움을 만들어내는 겁니다. นี่คือเป็นสิ่งที่จะสร้างให้เกิดความยำเกรงและเกรงกลัวต่อพระเจ้าครับ 여호와의 말씀을 마음에 두는 자라고 이야기했잖아요. และก็ได้เขียนไว้แบบนี้นะใช่ไหมครับว่าเป็นคนที่เกรงกลัวในพระดำรัสของพระยาเวห์นะครับ 그래서 믿음이 있는 자는 행동하게 되어 있습니다. ดังนั้นคนที่มีความเชื่อเนี่ยก็จะมีการกระทำด้วยนะครับ 여러분 믿음이라는 것은 행동을 만들어내는 겁니다. เมื่อเราพูดถึงความเชื่อเนี่ยความเชื่อเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดการกระทำนะครับ 옛날에는 내가 일요일만 교회를 나오면 됐지. 왜 내가 뭐 수요일, 토요일까지 나와야 되냐 그런 생각을 했을 수가 있습니다. เราอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะครับว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไปโบสถ์แค่วันอาทิตย์ใช่ไหมครับแต่ว่าแล้วทำไมตอนนี้เนี่ยฉันต้องไปวันพุธวันเสาร์ด้วยล่ะ 그게 사실은 이 태국 내에서 일요일 나오는 것은 일요일만 나온다는 것은 자연스럽습니다. นี่คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับในประเทศไทยที่การที่จะไปเข้าโบสถ์ในวันอาทิตย์นะครับ 그런데 แต่ว่า 이 어느 순간 수요일 나오는 사람, 토요일도 나오는 분들이 이렇게 생기는 겁니다. แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็มีทั้งคนที่มาเข้าร่วมสามัคคีธรรมทั้งวันพุธและก็วันเสาร์ใช่ไหมครับ 저는 그것을 보면서 야 이분들이 정말 우리 구원받은 분들이 변화되고 있구나. 또 우리 비산울과 방콕을 봐도 그런 생각을 가집니다. โดยส่วนตัวนะครับเมื่อเห็นคนเหล่านี้มาเข้าร่วมสามัคคีธรรมนะครับทั้งในเชียงใหม่พิษณุโลกและกรุงเทพเนี่ยก็กำลังเปลี่ยนไปในความเชื่อนี้เองนะครับ 우리는 예수님을 사랑하는 자들입니다. เราเป็นคนทั้งหลายที่รักพระเยซูใช่ไหมครับ 여러분 구원을 받았다라는 것은 무엇입니까? และเมื่อเราพูดถึงคำว่าเราได้รับความรอดแล้วเนี่ยหมายความว่าอะไรครับ 여러분 내가 천국 간다. 나는 죽어도 천국 간다. 이런 것을 이야기하죠. เนี่ยคือเราพูดกันว่าฉันเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์แล้วนะครับ 여러분 교회를 나온다. 그 사람이 꼭 천국 가는 사람이 아니다라는 것은 아마 이제 다들 알고 계실 겁니다. ทุกคนเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า
แค่ไปโบสถ์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ขึ้นสวรรค์เสมอไปนะครับ 그리고 어떤 사람은 교회를 나오면서 그럼 내가 한번 교회 나가줄게. 아니 교회 나가준다니까 이렇게 나가준다 이런 마음을 가진 분들도 있을 수가 있습니다. บางคนเนี่ยก็อาจจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปช่วยเข้าโบสถ์ให้นะครับ 여러분 ทุกคนครับ 그런 사람은 교회를 나오는 사람입니다. เนี่ยคือคนเหล่านั้นเป็นคนที่ไปเข้าโบสถ์เฉยๆนะครับ 우리 처치고 교회 다니는 사람입니다. เนี่ยคือเป็นคนที่เพียงแค่ไปโบสถ์เฉยๆนะครับ 기독교라는 종교를 가진 เนี่ย 사람입니다. คือเป็นคนที่นับถือศาสนาเฉยๆนะครับ 여러분 구원받았다는 것은 이제 영원한 천국을 위한 여행자가 된 것입니다. เนี่ยคือคำว่าได้รับความรอดแล้วเนี่ยก็หมายความว่าเป็นคนที่จะได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ดังนั้นเนี่ยชีวิตหลังจากนั้นก็คือเป็นเหมือนเพียงแค่นักท่องเที่ยวเฉยๆนะครับ 잘 생각하세요. ให้เราคิดดูให้ดีนะครับ 여러분 우리는 구원받은 사람은 낙텅티아우 여행자입니다. เนี่ยคือคนที่ได้รับความรอดแล้วเนี่ยเป็นเหมือนนักท่องเที่ยวนะครับ 이제 우리는 천국을 향하여 여행하는 여행자라는 것을 기억해야 됩니다. ดังนั้นเราจะต้องจำไว้นะครับว่าเราเป็นคนที่ได้รับความรอดแล้ว เป็นคนที่กำลังท่องเที่ยวอยู่นะครับ 여러분 구원받지 않은 사람들이 정말 돈 잘 쓸고 부러울 때가 있습니다. เนี่ยคือบางทีเนี่ยเราก็มีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับว่ารู้สึกอิจฉาคนที่ไม่ได้รับความรอดเนี่ยใช้เงินเป็นอย่างดีนะครับก็มีชีวิตที่ดี 하지만 แต่ว่า 그 사람들은 목적지를 모르는 사람들입니다. แต่ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้เป้าหมายนะครับ 목적지를 모른다. 바로 방랑자를 이야기하는 겁니다. เนี่ยคือไม่รู้เป้าหมายไม่รู้ไปทางนะครับ 예를 들어서 อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ 내가 열심히 시속 100km로 차를 운전하고 있습니다. เนี่ยคืออย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวเองเนี่ยกำลังตั้งใจขับรถเป็นอย่างดีเนี่ยด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 아니 예를 들어서 10년 동안 운전을 하고 있습니다. เนี่ยคืออย่างยกตัวอย่างเช่นกำลังขับรถอยู่แบบนั้นเนี่ยตลอด10 ปีนะครับ 예를 들어 우리 T 형제님이라면 25년 동안 운전을 하고 있습니다. เนี่ยคืออย่างยกตัวอย่างเช่นน้องทีเนี่ยพี่น้องทีเนี่ยก็กำลังขับรถอยู่25 ปีแล้วนะครับ 어디 가나요? กำลังไปไหนอยู่ครับ 그리고 목적지를 모른다라면 ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ปลายทางไม่รู้เป้าหมายนะครับ 얼마나 당황스럽겠습니까? เนี่ยคือเราจะรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มั่นคงขนาดไหนครับ 여러분 세상에 있는 대다수의 사람들은 세상에 태어나서 달려가고 있지만 정확한 목적지를 모르고 있는 사람들입니다. เนี่ยคือคนทางฝ่ายโลกนะครับถึงแม้ว่าได้เกิดมาในโลกนี้แล้วก็ตาม เป็นคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะไปที่ไหนนะครับถึงแม้ว่าจะตั้งใจไปเป็นอย่างดีก็ตามนะครับ 하지만 우리는 바로 예수님의 보혈을 통하여 예수님과 나의 개인적인 만남이 생겼고 바로 목적지를 가진 여행자가 된 것입니다. คือแน่นอนนะครับเราก็เป็นคนที่ได้รับความรอดแล้ว และเป็นคนที่รู้จุดหมายปลายทางเป้าหมายนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็เป็นเหมือนแค่นักท่องเที่ยวที่อยู่ในโลกนี้นะครับ 그러면 우리의 신앙생활을 어떻게 할 것인가? แล้วเราจะดำเนินชีวิตในความเชื่อของเรายังไงนะครับ 여러분, ทุกคนครับ 우리는 이 땅이 목적지가 아니라는 นี่ 거예요. คือปลายทางและเป้าหมายของเราสูงสุดเนี่ยไม่ใช่ในโลกนี้นะครับ 억지로 할 것이 아니다. นี่คือไม่ได้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องฝืนทำด้วย 누구 눈치 보면서 할 필요가 없다. นี่คือเราไม่จำเป็นต้องดูสายตาคนอื่นหรือว่าทำเพราะมีคนจ้องมองเราอยู่นะครับ 바로 가장 중요한 것이 나와 하나님, 나와 예수님과의 개인적인 관계 가운데서 바로 주님의 기쁨을 위하여 우리는 살아가겠다라는 결심이 필요합니다. เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เรานั้นจะมีความตั้งใจว่าฉันจะดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้า 여러분 신앙생활은 영적인 전쟁이라고 할 수가 있습니다. และการดำเนินชีวิตในความเชื่อนะครับเราสามารถที่จะพูดได้ว่าเป็นการต่อสู้ในฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ 바로 우리는 군인이라고 이야기하죠. เราก็พูดกันแบบนี้ใช่ไหมครับว่าเราก็เป็นทหารใช่ไหมครับ 그런데 좋은 군인은 그냥 되는 것이 아닙니다. และเพื่อที่จะเป็นทหารที่ดีได้นั้นเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับ 엄청난 훈련을 통하여 되는 겁니다. นี่คือจะเป็นทหารที่ดีได้ก็ต้องผ่านฝึกฝนที่หนักมากนะครับ 시간들이 어떻게 된다라면 좋은 군사로 만들고 있는 훈련 가운데 있는 것이다라는 것을 우리는 기억한다라면 기뻐할 수 있다고 생각이 듭니다. ก็คิดแบบนี้นะครับว่าถ้าเราคิดว่าในช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่กำลังฝึกฝนชีวิตของเราเพื่อที่จะเป็นทหารที่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะมีความปิติยินดีได้นะครับ 여러분 우리가 꼭 기억해야 되는 것이라고 이야기한다라면 바로 예수님과 그의 십자가라고 이야기할 수가 있는데요. นี่คือเมื่อเราพูดถึงว่าสิ่งที่เราจะต้องจำไว้เสมอก็คือพระเยซูและการเข็นของพระองค์นะครับ 사도 바울도 내가 너희 가운데서 예수 그리스도와 그의 십자가에 못 박히신 것 외에는 다른 아무것도 알기를 원치 아니한다
라고 이야기했습니다. อาคาทูตเปาโลก็ได้ประกาศแบบนี้นะครับว่าเราไม่อยากจะอวดเรื่องอะไรนะครับนอกจากกางเขนของพระเยซูคริสต์ครับ 여러분에게 예수님은 어떠한 분이십니까? แล้วสำหรับทุกคนเนี่ยพระเยซูนั้นเป็นยังไงครับ 여러분에게 십자가는 어떤 의미를 가지고 있습니까? และคำว่ากางเขนของเราแต่ละคนนั้นเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรครับ 우리 요한복음 3장 16절 이 말씀 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับในยอห์นบทที่3ข้อ16นะครับเราจะอ่านด้วยกันครับพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ 예, 십자가를 주신 목적은 바로 멸망치 않고 지옥으로 가지 않고 천국으로 오기 위해서 십자가를 주신 겁니다. นั่นคือพระเจ้าเนี่ยประทานพระบุตรพระเยซูเนี่ยให้กับเราเพื่อที่เรานั้นจะไม่พินาศนะครับแต่เราจะได้ขึ้นสวรรค์ครับ 하나님께서는 모든 사람에게 천국 갈 수 있는 길과 지옥 갈 수 있는 두 길을 지금도 허락하고 계신 ตอน 겁니다. นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับพระเจ้าเนี่ยก็ยังให้อิสระกับมนุษย์ที่จะเลือกทั้งสองทางนะครับทางที่จะไปสวรรค์กับนรกนะครับ 여러분 모두가 어떻게 보면 기회를 부여받고 있는 겁니다. เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยกำลังได้รับโอกาสอยู่นะครับ 우리는 마음을 다하여 그 믿음의 길을 선택한 사람입니다. นี่คือเราเป็นคนที่เลือกในทางนั้นด้วยทั้งใจของเรานะครับ 자 보세요. ลองดูนะครับ 왜 당신은 예수님을 선택하셨습니까? แล้วทำไมคุณถึงเลือกพระเยซูล่ะ 여러분 우리가 믿는다라는 믿음은 바로 예수님께 모든 것을 걸었다라고 이야기할 수가 있는 거거든요. คือเมื่อเราบอกว่าเราเชื่อพระเยซูเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้ว่าเราเนี่ยฝากทุกอย่างไว้กับพระเยซูแล้วนะครับ 한마디로 당신은 무엇을 위하여 이 땅을 살아가고 있습니까? 라는 질문과 같습니다. นี่คือคำถามนี้ก็คือเหมือนกับว่าแล้วคุณเนี่ยกำลังใช้ชีวิตเพื่ออะไรนะครับ 한마디로 나는 누구입니까? 라는 질문과도 같은 내용입니다. แล้วคำถามที่ว่าแล้วฉันเนี่ยเป็นใครก็เป็นคำถามที่เหมือนกันนะครับ 여러분 우리는 예수님을 통하여 바로 하나님의 자녀가 된 겁니다. เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วโดยทางพระเยซูครับ 여기 갈라디아서 4장 우리 4절 5절 말씀입니다. ในพระธรรมกาลาเทียบทที่4ข้อ4ถึงข้อ5ครับ 라우자 커니 안 도이까 나크랍 แต่ในข้อนี้นะครับเราจะอ่านด้วยกันครับ แต่เมื่อครบกำหนดแล้วพระเจ้าก็ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาประสูติจากสตรีเพศและทรงถือกำเนิดใต้ธรรมบัญญัติเพื่อจะทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเพื่อให้เราได้รับฐานะเป็นบุตร 네, 6절도 같이 읽겠습니다. ในข้อ6นะครับเราจะอ่านด้วยกันครับ 네, และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้วพระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจของเราร้องว่าอับบา 예. พ่อ 여러분 아빠라고 되어 있습니다. ก็ได้เขียนคำว่าพ่อใช่ไหมครับ 이 아빠 우리 미린이가 가끔 아빠라고 이야기하더라고요. นี่คือบางครั้งเนี่ยน้องมิลินก็เรียกว่าพ่อใช่ไหมครับ 우리 아이가 우리 아버지를 보고 아빠라고 이야기하거든요. นี่คือเด็กๆเนี่ยก็จะเมื่อดูคุณพ่อเห็นคุณพ่อแล้วก็จะเรียกว่าพ่อใช่ไหมครับ 네, 펌가요. 우리 아빠라고도 들리기도 하던데. นี่คือพ่อหรือเปล่าบาง 아빠. 여기 보면 아빠라고 되어 อับ 있잖아요. ปานะครับ 네, 우리 어린아이가 아버지 할 때 아빠 아빠 퍼퍼라고 이야기하는데 여러분 우리가 하나님을 아버지라 부를 수 있다. 사실은 그것은 너무나 큰 영광입니다. นี่คือจริงๆแล้วก็เป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่นะครับเมื่อเราดูว่าเรากำลังเรียกพระเจ้าว่าอับบาพ่ออยู่นะครับ 바로 우리가 죄인 되었을 때에 바로 십자가를 통하여 우리에게 주신 바로 그 영광이 바로 하나님을 아버지라 부를 수 있는 바로 하나님의 자녀가 되는 건세를 주신 거거든요. เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยให้เรานั้นเป็นลูกของพระเจ้าและทำให้เรานั้นที่จะเรียกพระเจ้าพระบิดาได้นะครับ 그래서 우리는 천국을 향하여 걸어가는 여행자라고 말씀을 ครับ 드렸는데요. ก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าเรานั้นก็เป็นนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางไปสัมผัส 그럼 우리 매일매일 우리의 신앙이 이렇게 왜 흔들리는 것일까? แล้วทำไมการดำเนินชีวิตในประจำวันของเรานั้นเนี่ยทำไมถึงสั่นคลอนแบบนี้ล่ะนะครับ 사실 우리의 눈이 예수님이 아니고 다른 곳에 둘 때가 많이 있기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าหลายครั้งแล้วเนี่ยสายตาของเราเนี่ยไม่ได้มองไปที่พระเยซูแต่ว่ามองไปที่สิ่งอื่นก็มีเยอะนะครับ 하나님보다 세상 것들이 나의 마음에 더 많이 들어오기 때문에 신앙에 대한 무게가 가벼워지는 겁니다. เพราะว่าเรากำลังมองดูสิ่งอื่นทำให้ความหนักแน่นในความเชื่อของเราเนี่ยมันลดลงแบบนั้นนะครับ 여러분
변치 않는 진리의 이야기인데 하나님께로 가까워지면 세상이 멀어지고 우리가 세상과 가까워지면 하나님과 멀어지게 되어 있습니다. นั่นคือแน่นอนสิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปก็คือเมื่อเราใกล้ชิดกับพระเจ้าเราก็จะห่างไกลทางโลกนะครับและเมื่อเราใกล้ชิดกับทางฝ่ายโลกเนี่ยเราก็จะห่างไกลจากพระเจ้าอยู่นะครับ 물론 우리가 하나님을 향하여 걸어가는데 이렇게 흔들릴 때가 많이 있죠. แน่นอนนะครับเรากำลังไปในทิศทางไปทางของพระเจ้าอยู่แต่ว่าหลายครั้งเนี่ยเราก็สั่นคลอนในสิ่งที่เรานั้นในทางที่เรากำลังไปอยู่ใช่ไหมครับ 하지만 แต่ว่า 내가 흔들리더라도 끝까지 주님을 붙들고 가겠다라는 그 결심을 우리는 매일매일 하면서 살아가는 사람들입니다. เราเป็นคนทั้งหลายที่กำลังตั้งใจและมีความตั้งใจอยู่แบบนี้นะครับว่าถึงแม้ว่าเรานั้นจะสั่นคลอนก็ตามแต่ว่าเรานั้นก็จะไม่ยอมแพ้จะไปในเส้นทางนี้เนี่ยจนถึงที่สุดนะครับ 내가 주님을 만난다. เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราจะได้พบกับพระเยซูนะครับ 우리가 걷는 이 길 끝에는 바로 예수님을 만나는 시간이 있습니다. แน่นอนนะครับในปลายทางของเส้นทางนี้ของเราเนี่ยจะมีวันหนึ่งที่เราเนี่ยจะได้พบกับพระเยซูครับ 여러분 우리가 걷는 이 길 끝에는 우리가 사랑하는 예수님을 만난다라는 약속이 있습니다. แน่นอนนะครับมีพระสัญญาของพระเจ้าอยู่นะครับว่าในปลายทางของเรานี้เวลาหนึ่งนะครับเราจะได้พบกับพระเยซูครับ 우리가 바라보는 목적지가 흔들리면 우리의 매일매일의 삶도 흔들리게 되어 있습니다. แน่นอนนะครับถ้าปลายทางของเรามันมีความสั่นคลอนนะครับในชีวิตของเราทุกๆวันก็จะสั่นคลอนไปด้วยครับ 하지만 우리가 바라보는 그 소망, 그 천국이 흔들리지 않는다라면 우리의 믿음도 결코 크게 흔들리지 않는 겁니다. แน่นอนนะครับถ้าปลายทางของเราไม่สั่นคลอนเนี่ยในระหว่างทางที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็จะไม่สั่นคลอนเหมือนกันครับ 그래서 우리가 바로 하나님의 가족이다. 바로 하나님의 믿음의 가족으로서 주님과 함께 일한다라는 것을 기억하고 살아야겠습니다. ดังนั้นเราจะต้องใช้ชีวิตโดยการที่คิดและมีจิตใจที่ว่าเรานั้นเป็นผู้รับใช้พระเจ้าร่วมกันเป็นพี่น้องร่วมกันนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ 예, 에베소서 2장 19절 말씀입니다. ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ19ครับ 네, 이 말씀 같이 한번 읽도록 하겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ใช่คนนอกและคนต่างด้าวอีกต่อไปแต่เป็นพลเมืองเดียวกับบรรดาธรรมิกชนและเป็นครอบครัวของพระเจ้า 네, 바로 성도들과 동일한 시민이요 하나님의 건속이라 하나님께서 보호하시는 가족이라는 뜻입니다. นี่คือกำลังพูดว่าเราเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับของพระเจ้าอยู่ 예, 그리고 우리가 정말 이 신앙생활 가운데 힘이 들고 또 바쁘고 힘들 때가 있죠. แต่ว่าหลายครั้งเนี่ยในการดำเนินชีวิตของเราก็มีความวุ่นวายแล้วก็ยุ่งอยู่บ้างใช่ไหมครับ 그런데 우리가 기억해야 되는 것이 있습니다. แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจำไว้นะครับ 이럴 때 어떻게 하면 하나님과의 사랑이 더 견고해질까? เราจะต้องคิดว่าในช่วงเวลาเหล่านี้เราจะต้องทำอย่างไรความรักของพระเจ้าระหว่างเรากับพระเจ้าเนี่ยมันจึงจะเข้มแข็งมากขึ้นหรือว่ามีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ 더 하나님을 바라보고 더 좋은 관계 가운데서 살아가는 방법이 무엇일까? มีวิธีไหนที่จะสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเข้มแข็งได้ 여러분 바로 그것을 믿음과 순종이라고 이야기합니다. และกำลังพูดอยู่นี่นะครับว่าสิ่งนั้นก็คือความเชื่อและการเชื่อฟังครับ 다시 한번 อีก 말씀드리겠습니다. รอบหนึงนะครับ 여러분 믿음과 순종이 바로 우리와 하나님의 사이의 관계를 더욱더 견고하게 하는 것입니다. ความเชื่อและการเชื่อฟังเป็นสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเนี่ยมั่นคงมากขึ้นนะครับ 우리 예수님 말씀입니다. ในคำพูดของพระเยซูนะครับ 예, 요한복음 연 보티벳 커티 29. ในยอห์นบทที่8ข้อ29นะครับและพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาก็สถิตอยู่กับเราพระองค์ไม่ได้ทรงทิ้งเราไว้ตามลำพังเพราะว่าเราทำตามชอบพระทัยพระองค์เสมอ 내가 항상 그의 기뻐하시는 일을 행함으로 나를 혼자 두지 아니하셨느니라. 바로 예수님께서 주님 하나님의 뜻 가운데 순종할 때 하나님은 항상 함께 하셨습니다. แน่นอนนะครับเมื่อเราทำแบบนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยก็จะทรงสถิตกับเราเสมอนะครับ 여러분 우리가 사실 이렇게 교회를 나오지 않을 이유를 찾는다라면 여러 가지 이유를 찾을 수가 있습니다. ถ้าเราจะหาเหตุผลที่เราจะไม่ไปโบสถ์เนี่ยเราสามารถที่จะหาเหตุผลได้หลายๆอย่างนะครับ 하지만 แต่ว่า 내가 더 교회를 나와야 되는 이유를 찾는다고 하면 더
더 많은 것들을 찾을 수가 있습니다. และถ้าเกิดว่าเราจะหาเหตุผลต่างๆ ที่เราจะไปโบสถ์เนี่ยก็สามารถที่จะหาได้หลายข้อเหมือนกันนะครับ 우리에게는 여러 가지 상황이 함께 있거든요. เพราะว่าในชีวิตของเราเนี่ยก็มีหลายสถานการณ์เนี่ยอยู่ด้วยตลอดนะครับ 하지만 그런 가운데서 하나님을 기쁘시게 하겠다라는 그런 마음으로 더 주님의 뜻 가운데 순종하면은 바로 우리 삶 가운데 함께 하시는 주님을 더 경험하게 되는 겁니다. นั่นก็คือเมื่อเรามีการดำเนินชีวิตแบบนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราได้มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้น และจะทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยมั่นคงมากขึ้นครับ 내가 환경을 바라볼 때 큰 거지만 우리가 주님의 뜻 가운데 먼저 순종할 때 하나님은 내가 생각하는 문제들을 해결해 주시는 것들을 보게 되는 겁니다. และเราก็จะเห็นว่าเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าก่อนนะครับในปัญหาต่างๆที่เรากำลังพบเจออยู่เนี่ยพระเจ้าก็จะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นให้กับเรานะครับ 그래서 먼저 그 나라와 그의 의를 구하라라고 이야기하십니다. ดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสว่าจงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนนะครับ 먼저 여러분 이것이 바로 우리 신앙의 하나님과의 관계를 더 견고하게 하는 방법입니다. นี่คือคำว่าก่อนอื่นเนี่ยคือเป็นวิธีที่จะทำให้ความเชื่อของเราระหว่างเรากับพระเจ้าเนี่ยมั่นคงมากขึ้นนะครับ 그래서 오늘 오신 분들에게만 특별히 더 말씀드릴게요. ก็อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องที่มาวันนี้เนี่ยอย่างพิเศษเนี่ย 또 힘들게 오셨잖아요. ก็เราถึงแม้เราจะเหนื่อยเนี่ยเราก็มาที่นี่ใช่ไหมค 오지 รับ 않은 분들에게는 이야기하지 않겠습니다. ก็จะไม่พูดกับคนที่ไม่มานะครับ 더 열심히 하셔야 돼요. ครับก็ให้เรานั้นที่จะตั้งใจแบบนี้ต่อไปนะครับ 여러분 더 먼저 하나님의 것을 선택하면 하나님의 선하심을 맛보게 되어 있습니다. ถ้าเกิดว่าเราเชื่อฟังและก็คำว่าก่อนอื่นมาก่อนเนี่ยเราก็จะได้สัมผัสนะครับในความดีเลิศความประเสริฐของพระเจ้าครับ 여러분 그래서 진정한 기쁨은 하나님에게서 오는 기쁨이 진정한 기쁨입니다. ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงคำว่าความชื่นชมยินดีเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยเป็นสิ่งที่จะมาจากพระเจ้านะครับ 여러분 우리가 세상을 살아가다 보면 많은 기쁨들을 가집니다. นี่คือแน่นอนนะครับในการใช้ชีวิตทางเนื้อหนังของเราเนี่ยหลายครั้งเราก็มีความดีใจอยู่บ้างใช่ไหมครับ 여러분들이 좋아하는 것들이 있잖아요. นี่คืออย่างยกตัวอย่างเช่นก็มีสิ่งของที่เราเนี่ยชอบอยู่ใช่ไห 이 ม 하나님께서는 세상에 있는 것이 육신의 정욕과 안목의 정욕, 이생의 자랑이라고 이야기하십니다. พระเจ้าก็พูดแบบนี้ใช่ไหมครับว่าสิ่งของในโลกนั้นเป็นตัณหาของเนื้อหนังและเป็นตัณหาของตาใช่ไหมครับ 여러분 근데 우리가 세상 것으로 만족하는 것은 정말 아주 잠시입니다. นี่คือแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเราจะมีความพอใจเพราะสิ่งของในโลกนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเราเนี่ยเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นครับ 시간이 갈수록 더 그런 것 같아요. นี่คือเหมือนกับว่าเมื่อเวลายิ่งผ่านไปมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นมากขึ้นนะครับ 이 세상에 최근에 세상 것으로 어떤 것 때문에 행복하셨습니까? นี่คือเมื่อดูแบบนี้แล้วเนี่ยเพราะสิ่งของทางฝ่ายโลกเนี่ยอะไรทำให้เรามีความสุขได้บ้างครับ 자, 한번 생각해 보죠. ลองคิดดูนะครับ 월급이 들어왔을 때. นี่คือในตอนที่เงินเดือนเข้าเลยครับ 근데 그것도 잠깐이에요. อันนั้นเนี่ยก็เป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้น 가오짜마이까? 그리고 예를 들어서 내가 좋아하는 어떤 영상을 보더라도 그 기쁨도 아주 잠깐이에요. นี่คือในเมื่อเราดูในอะไรสักอย่างที่สิ่งที่เราชอบเนี่ยความสุขนั้นเนี่ยก็จะเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ 여러분 정말 세상 것으로는 그 기뻐하는 것이 아주 잠깐이구나라는 것을 알게 됩니다. ก็จะทำให้เรารู้ใช่ไหมครับว่าสิ่งของทางฝ่ายโลกที่จะให้ความสุขกับเราเนี่ยมันสั้นมากๆนะครับ 그렇지 않습니까? หรือว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ 정말 세상 것으로는 만족할 수 없는 나 자신을 보면서 더 하나님 것으로 기뻐하는 것으로 또 감사하게 되는 또 그런 시간들을 가졌습니다. นี่คือก็เป็นช่วงแบบนั้นนะครับเมื่อเราประสบกับเรื่องราวแบบนั้นทางฝ่ายโลกเนี่ยก็ทำให้เรามีความชื่นชมที่แท้จริงในพระเจ้ามากขึ้น 그런데 แต่ว่า 우리 하나님 것으로 기뻐하면 그 즐거움은 영원하다는 겁니다. นี่คือความพิถียินดีชื่นชมยินดีในพระเจ้านั้นเนี่ยก็จะนิรันดร์ตลอดไปนะครับ 요즘 이런 생각을 가졌습니다. ครับในช่วงนี้เนี่ยก็มีความคิดแบบนี้นะครับ 여러분 우리 그 에덴 동산에서 그 우리 하나님께서 법을 하나 주셨잖아요. นี่คือในสวนเอเดนเนี่ยพระเจ้าก็ได้ให้กฎข้อหนึ่งใช่ไหมครับ 그 법이 무엇입니까? แล้วกฎนั้นเนี่ยคืออะไร 선악을 알게 하는 나무의 과실을 먹지 말라. ก็บอกว่าอย่าห้ามกินนะครับผลไม้ของมีความชั่วนั้นนะครับ 맞습니까? ถูกต้องไหมครับ 근데 우리 창세기 3장에 보다 보면 뱀이 이렇게 여자에게 다가가서 이렇게 막 꼬시잖아요. นี่คือเมื่อเราในปฐมกาลบทที่3เราก็จะเห็นว่างูเนี่ยก็เข้าไปล่อลวงหญิงนั้นนะครับเอวา 정말 하나님께서 너더러 먹지 말라고 하더냐 이렇게 하면서 이야기하잖아요. แล้วงูก็หลอกล่อนะครับบอกว่าพระเจ้าเนี่ยบอกให้
ว่าห้ามกินอันนั้นเนี่ยจริงๆเลยนะครับ 여러분, ทุกคนครับ 우리에게는 매일 창세기 3장의 그 사건이 그 시간이 다가온다는 겁니다. นี่คือในชีวิตของเราทุกๆวันก็เหมือนกันนะครับในพระปฐมกาลที่3กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอยู่เหมือนกันนะครับ 우리 신영날 어제 학교를 마치고 집에 갔습니다. นี่คือเมื่อทำงานจากที่โรงเรียนเสร็จแล้วเนี่ยกำลังจะกลับบ้านนะครับ 그럼 뱀같이 이 사단이 뱀처럼 다가온다니까요. นี่คือมารเนี่ยก็จะมานะครับเหมือนกับงูครับ 근데 정말 하나님께서 말씀을 읽으라고 하더냐 이렇게 นี่คือมันก็จะพูดกับเราว่าเฮ้ยพระเจ้าเนี่ยบอกให้อ่านพระคัมภีร์จริงๆเหรอนะครับ 정말 죄를 짓지 말라고 하더냐 หรือว่าเอ้ยบอกว่าห้ามทำบาปเป็นอันขาดเลยเหรอนะครับ 여러분 사실 우리 각자에게는 매일같이 다가오는 바로 시험을 하는 그 대상 마귀가 찾아온다는 것을 제가 개인적으로 생각을 했습니다. ก็โดยส่วนตัวก็คิดอย่างนะครับว่าเป็นชีวิตประจำวันของเราที่มีมาเนี่ยมีงูเนี่ยกำลังเข้ามาในชีวิตของทุกๆวันอยู่นะครับ 그런데 แต่ว่า 너무나 많은 그 선악과를 내가 먹고 있구나라고 이렇게 생각을 했습니다. ก็คิดอย่างนี้นะครับว่าในชีวิตประจำวันก็กำลังกินเพราะไม่มีความชั่วเนี่ยเยอะอยู่นะครับ 그런데 우리 창세기에 보다 보면 아담과 하와는 한 번의 그 제약으로 사실은 에덴 동산에서 쫓겨났고 죄가 세상에 들어오는 결과가 생겼잖아요. จริงๆแล้วเนี่ยเพียงแค่ความผิดบาปครั้งเดียวของอาดัมกับเอวาในสวนเอเดนเนี่ยก็ทำให้ความบาปเนี่ยเข้ามาในโลกใช่ไหมครับ 그런데 แต่ว่า 하나님의 은혜가 얼마나 큰지 내가 비록 선악과를 먹었지만은 하나님은 또 나에게 또 일어나서 주님을 위해서 살아갈 수 있는 매일의 시간을 주시고 또 다른 기회를 주시는 더 큰 은혜를 주시는 바로 그 하나님의 사랑을 또 깨달았습니다. ก็ทำให้เข้าใจในพระคุณของพระเจ้านะครับถึงแม้ว่าจะมีการผิดบาปแค่ครั้งเดียวก็ตามแต่พระเจ้าที่ให้เนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับ 제가 잘나서 그런 거 아니에요. เนี่ยคือไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็นความดีของตัวเองนะ 하나님께서 제가 너무 사랑스러워서 그런 게 절대 아닙니다. แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าในสถานพระเจ้าเราเนี่ยเป็นคนที่น่ารักด้วย 뭐 때문에 เพ 그렇습니까? ราะอะไรจึงเป็นแบบนั้นนะครับ 바로 예수 그리스도와 그의 십자가에 못 박히신 은혜 때문에 다시 일어날 수 있는 기회를 주시는 겁니다. นี่คือให้กำลังเราอีกครั้งหนึ่งหรือว่าโอกาสกำลังอีกครั้งที่เรานั้นสามารถจะลุกขึ้นได้ก็คือเพราะการเขียนของพระเยซูนะครับ 여러분 우리는 신앙의 집을 짓고 있는 사람들입니다. เราเป็นคนทั้งหลายที่กำลังสร้างบ้านแห่งความเชื่ออยู่ครับ 우리 여기 보면 ถ้าเกิดเราดูตรงนี้นะครับ 우리 9절 말씀입니다. ในข้อ 9 ครับ 우리는 하나님의 동력자들 너희는 하나님의 밭이요 하나님의 집이라고 되어 เพราะ 있습니다. ว่าเราร่วมกันทำงานเพื่อพระเจ้าท่านทั้งหลายเป็นไร่นาของพระเจ้านะครับ 여러분 우리는 신앙의 집을 짓고 있습니다. เรากำลังสร้างบ้านอยู่ในความ 이 เชื่อ 기억하셔야 เรา 됩니다. จำไว้นะครับ 어떤 재료로 짓고 있습니까? นั่นคือเรากำลังสร้างด้วยอะไรอยู่ครับ 커 12 라우자 커니 안 도이간나 ใน 크랍 ข้อ 12 เราจานด้วยกันนะครับ บนรากนั้นถ้าใครจะก่อขึ้นด้วยทองคำเงินเพชรพลอยไม้หญ้าแห้งหรือฟาง 여러분 금, 은, 보석으로 집을 짓는 사람들이 있습니다. ก็จะมีคนที่สร้างด้วยทองคำเงินเพชรพลอยนะครับ 나무나 풀이나 짚으로 집을 짓는 사람들이 있습니다. แล้วก็จะมีคนที่สร้างด้วยไม้หญ้าแห้งหรือฟางครับ 여러분 금, 은, 보석이라는 것은 어떻게 보면 바로 영혼을 위하여 복음을 위하여 바로 하나님의 영광을 위하여 살아가는 사람들을 이야기하는 겁니다. นี่คือคำว่าทองเงินเพชรพลอยกำลังพูดถึงในการเพื่อคารวะและเพื่อเท่าครับ 우리 그 같은 믿음이라고 그러잖아요. นี่คือเราก็พูดกันใช่ไหมครับว่าความเชื่อเหมือนทองคำนะครับ 예수님의 죽음의 속정값이 바로 은이었습니다. นี่คือโดยความตายของพระเยซูนั้นก็เหมือนเงินนะครับ 세상의 보석은 바로 사람의 영혼을 이야기하는 겁니다. นี่คือเพชรพลอยก็คือกำลังพูดถึงจิตวิญญาณของมนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ 바로 믿음과 하나님께서 주신 그 사랑을 전하며 바로 영혼을 위하여 살아가는 삶을 바로 금과 은과 보석으로 집을 짓는 사람들이다라고 이야기하는 และ 겁니다. กำลังพูดแบบนี้นะครับว่าคนเหล่านั้นเป็นคนที่กำลังสร้างบ้านด้วยทองคำเงินเพชรพลอย 나무나 풀이나 짚은 사실 이 세상을 위하여 살아가는 사람들인 거예요. และคนที่สร้างบ้านด้วยไม้หญ้าแห้งหรือฟางเนี่ยเป็นคนที่ดำเนินชีวิตเพื่อตัวเองในโลกนี้นะครับ 우리 13절 말씀입니다. ในข้อ 13 ครับ 예, 13절에 보면 ถ้าเกิดว่าเราดูในข้อ 13 นะครับ 공력이 나타난다라고 되어 있고요. แล้วก็ได้เขียนไว้แบบนี้ใช่ไหมครับว่าวันนั้นเนี่ยจะแสดงให้เห็นในวันพิพากษา 예, 공력으로 말미암아 불 가운데 태워지는 것이 있다라고 이야기하십니다. แล้วก็จะมีสิ่งที่จะถูกเผยและถูกเผาให้
ด้วยไฟนะครับ 여러분 어떻게 생각하십니까? เราคิดยังไงครับ 여러분 어떤 집을 짓고 있습니까? เรากำลังสร้างบ้านแบบไหนอยู่ครับ 여기 14, 15절 말씀 ในข้อ 14 ข้อ 15 ครับ 예, 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับและเราจะอ่านด้วยกันนะครับ ถ้าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้คนนั้นก็จะได้บำเหน็จ ถ้าการงานของใครถูกเผาไหม้ไปคนนั้นก็จะได้รับความสูญเสีย ส่วนตัวเขาเองจะรอดแต่เหมือนรอดดั่งจากไฟ 여러분 우리가 살아갔던 시간들에 대하여 바로 상이 있고 불 가운데 얻은 구원이 있다라고 이야기합니다. เนี่ยคือกำลังพูดถึงว่าคือความรอดที่เราได้รับมานะครับ 여러분 우리가 살아가는 구원받고 살아가는 시간은 이제 더 이상 헛된 시간이 없습니다. เนี่ยคือหลังจากที่เราได้ความรอดแล้วการดำเนินชีวิตของเรานั้นเนี่ยจะไม่มีการงานอะไรที่ไร้ประโยชน์ไปนะครับ 모든 것이 하나님께 기록되고 있습니다. เนี่ยคือในทุกอย่างนั้นเนี่ยพระเจ้ากำลังจดบันทึกไว้อยู่นะครับ 바로 하나님을 위하여 영광의 상을 쌓을 수 있는 기회를 우리는 받고 있는 겁니다. และเรากำลังได้รับโอกาสอยู่เพื่อที่เรานั้นจะดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าได้นะครับ 이 말씀을 하면서 고린도 교회에게 사도 바울이 했던 말이 무엇인가? นี่คือเมื่อดูในบริบทนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังพูดกับคริสเตียนในเมืองโครินธ์อยู่เนี่ยคืออะไรนะครับ 너희가 가장 중요한 것을 잊었다. แล้วก็บอกว่าท่านทั้งหลายกำลังหลงลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยไปแล้ว 너희가 가장 중요한 것을 잃어버렸다. กำลังสูญเสียสิ่งที่สำคัญเนี่ยไป 여기 16절 17절 ในข้อ 16 ในข้อ 17 ครับ 같이 한번 읽도록 하겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันครับ ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน ถ้าใครทำลายวิหารของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงทำลายคนนั้น เพราะว่าวิหารของพระเจ้าเป็นที่บริสุทธิ์และพวกท่านเป็นวิหารนั้น 너희가 하나님의 성전인 것, 하나님의 성령이 너희 안에 거하시는 것을 알지 못하느냐라고 말씀하셨습니다. และกำลังพูดอยู่นี้นะครับว่าท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นวิหารของพระเจ้า 여러분, 우리도 알지 못하고 안다고 이야기하지만 알지 못하는 것처럼 살아갈 수가 있는 겁니다. เราก็เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้เราจะบอกว่ารู้ แต่ว่าเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้เหมือนกับคนที่ไม่รู้อยู่นะครับ 내 마음의 주인이 누구십니까? แล้วเจ้าของจิตใจของเราเนี่ยคือใครนะครับ 나입니까? 하나님이십니까? เจ้าของเนี่ยเป็นตัวของเราเองหรือว่าเป็นพระเจ้า 우리 이렇게 물어볼 때가 있잖아요. เนี่ยคือบางทีเราก็ทำอยู่ใช่ไหมครับ 예수님을 사랑하십니까? รักพระเยซูไหม 네. ก็บอกว่าใช่นะครับ 그럼 말씀을 얼마나 보세요. แล้วอ่านพระคัมภีร์เยอะขนาดไหนนะครับ 바로 말씀은 하나님이신데 เพราะว่าพระคัมภีร์เนี่ยเป็นพระเจ้า 마음 가운데 주인이 하나님이십니까? แล้วเจ้าของจิตใจเนี่ยเป็นพระเจ้าหรือเปล่า 여러분 어떨 때는 마음의 주인이 하나님 맞아요. เนี่ยคือบางทีเนี่ยเจ้าของเราเป็นพระเจ้าจริงนะครับ 또 그렇지 않을 때는 내가 주인으로서 살아갈 때도 많이 있습니다. แต่ว่าหลายครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบนี้คือเราเนี่ยดำเนินชีวิตเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของตัวเองนะครับ 바로 금가은과 보석으로 집을 짓는 것은 내 마음의 주인을 주님으로 삼고 그 주님의 뜻 가운데 순종하며 살아가는 삶입니다. เนี่ยคือชีวิตที่ดำเนินชีวิตตามความเชื่อและเชื่อฟังก็คือเป็นแบบนั้นนะครับ 여러분 성전인 것가라고 그러셨잖아요. เนี่ยก็ได้เขียนว่าพระวิหารของพระเจ้าใช่ไหม 우리 ครับ 하박국 2장 20절에 보면 ถ้าเกิดว่าเราเรียนพระฮาบากุกบทที่2นะครับ 여호와는 그 성전에 계시니 온 천하는 잠잠할지니다라고 말씀하셨습니다. และพระเจ้าได้ทรงตรัสไว้นะครับว่าวิหารนั้นเป็นของพระเจ้านะครับ 여러분 ทุกคนครับ 우리는 그 주님과 함께 살아가고 있습니다. เนี่ยคือเรากำลังดำเนินชีวิตร่วมกับพระเยซูอยู่นะครับ 우리가 받은 이 은혜가 얼마나 큰 은혜인지를 우리는 기억해야 됩니다. เราจะต้องจำไว้นะครับว่าพระคุณที่เรากำลังได้รับอยู่นี้เนี่ยเป็นพระคุณที่ยิ่งใหญ่มากขนาดไหนนะครับ 우리 처음 읽었던 말씀입니다. เป็นพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปเหมือนตอนแรกนะครับ 네, 다시 한번 읽도록 하겠습니다. ครับและเราจะอ่านด้วยกันนะครับ เพราะคนชอบทำล้มลง7 ครั้งแล้วก็ลุกขึ้นอีกแต่คนอาธรรมจะสะดุดล้มลงในความยากลำบาก 여러분 우리는 예수님의 피로서 구원받은 의인이 되었습니다. นี่คือเราเนี่ยได้เป็นคนชอบทำแล้วโดยโลหิตของพระเยซูครับ 여러분 우리는 넘어질 수 있습니다. เราสามารถที่จะล้มลงได้ครับ 아니요 많이 넘어집니다. แต่ล้มลงเยอะด้วย 어떨 때는 내가 내 자신을 보면 도저히 일어날 수 없다라는 생각을 할 때도 있습니다. บางทีเนี่ยเราก็มีความคิดแบบนี้ใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้แล้วนะครับ 그런데 แต่ว่า 그대로 넘어져 있는 것이 하나님께 더 죄송한 거예요. เนี่ยคือเมื่อเราอยู่แบบนั้นเนี่ยไม่ลุกขึ้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่รู้สึกผิดต่อพระเจ้ามากกว่าเดิมอีกนะครับ 맞습니까? ถูกต้องไหมครับ 여러분 아이가 넘어졌는데 그대로 일어나지 않고 그 자리에 누워서 울고 있는 것이 더 안 좋은 모습인 거예요.
เนี่ยคือเมื่อเด็กล้มลงแล้วเนี่ยไม่ลุกขึ้นเลยก็อยู่แบบนั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่ไม่ดีกว่าเดิมใช่ไหมครับ 넘어졌다라면 ถ้าเกิดว่าล้มลงแล้ว 다시 일어나면 돼요. ให้เรานั้นลุกขึ้นมาใหม่ครับ 바로 예수님과 그의 십자가를 붙들고 다시 한번 주님을 위해서 살겠다라는 바로 그 결심 가운데서 일어나면 되는 것입니다. นี่คือให้เรานั้นที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในความตั้งใจนั้นนะครับ 하나님은 우리에게 그런 기회를 주고 계시다라는 것을 ให้ 기억합시다. เราจำไว้นะครับว่าพระเจ้านั้นกำลังให้โอกาสกับเราแบบนั้นอยู่นะครับ 마지막 말씀입니다. พระคัมภีร์ข้อสุดท้ายครับ 예, 시편 34편 18절 말씀입니다. ในสดุดีบทที่ 34 ข้อ 18 ครับ 자, 나오자커니 우리 안 보이까나 ค 크랍. รับในข้อนี้เราจะอ่านด้วยกันนะครับ พระยาเวห์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจแตกสลายและทรงช่วยผู้สิ้นหวัง 네. 여호와는 마음이 상한 자에게 가까이 하시고 중심에 통해하는 자를 구원하시는도다. 비록 우리는 우리의 삶 가운데 마음이 상할 때가 많지만 그것을 통하여 마음 가운데 통해하는 마음을 가지게 됩니다. นี่คือแน่นอนนะครับก็จะมีหลายครั้งที่เรานั้นจะแตกสลายไปนะครับ 그런데 마음이 상하고 중심이 통해할 때 하나님께서 가까이 하시고 구원하여 주신다라는 것도 약속이고 사실입니다. นี่คือเรื่องจริงและความจริงก็คือนั่นเป็นพระสัญญาของพระเจ้าด้วย ในตอนที่เรานั้นจะแตกสลายและสิ้นหวังนั้นเนี่ยพระเจ้านั้นเป็นพระผู้ช่วยให้รอดครับ 그래서 더 주님을 붙들고 우리는 열심히 살아가면 돼요. นี่คือดังนั้นเนี่ยให้เรานั้นที่จะตั้งใจแล้วก็ดำเนินชีวิตในความเชื่อให้ดีต่อไปแค่นั้นเองนะครับ 그리고 오늘부터가 더 중요합니다. นี่คือสิ่งที่สำคัญก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ 내 삶을 더 주님의 뜻 가운데 순종하겠다. นี่คือฉันเนี่ยจะเชื่อฟังตามพระประสงค์ของพระเจ้า 나의 삶 가운데 주님께서 일하시는 것 더 보겠다라는 마음으로 더 주님을 가까이 하는 그런 우리 태국교회 형제자님들이 되셨으면 좋겠습니다. ครับก็อยากจะให้พี่น้องในประเทศไทยของเรานั้นที่จะเป็นคนหนึ่งที่จะใกล้ชิดกับพระเจ้าและเห็นการงานของพระเจ้าในชีวิตของตัวเองนะครับ 예, 오늘 말씀은 여기까지 하겠습니다. เพราะว่าเจ้าของพระเจ้าในวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ 예, 교제는 우리 태국 안국교회에서 우리 진행하도록 하겠습니다. ครับและการสมัครต่อไปก็จะนำโดยที่จากกรุงเทพนะครับขอบคุณครับ